ถึงเวลาแล้วค่ะที่อุ้มจะเอา Galaxy C4 4นะคะมาเล่าให้ฟังแบบจัดเต็มคลิปนี้เนี่ยอุ้มจะเอามาเทียบนะกับตัว Galaxy C4 3มาดูกันเลยว่าอะไรที่ดีขึ้นบ้างอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงบ้างรับรองว่าคลิปนี้เนี่ยยาวแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากดูประเด็นไหนก็สามารถกดในสารบัญด้านล่างได้เลยนะอุ้มเองเนี่ยอยู่กับตัว C4 4ค่ะใช้เป็นเครื่องหลักมาได้ประมาณ1สัปดาห์ประมาณ7วันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลายเรื่องค่ะที่อยากจะบอกทุกคนเลยเพราะฉะนั้นไปเริ่มกันเลยดีกว่าเรื่องแรกนะคะเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องจอด้านนอกดีกว่าค่ะทุกคนเนี่ยน่าจะพอได้ยินอยู่แล้วว่าเฮ้ยจอมันกว้างขึ้นใช่ไหมแต่มันกว้างขึ้นแล้วมันดียังไงมันแตกต่างกันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมพามาดูกันนะคะเอาอย่างแรกก่อนละกันวัสดุของทั้งคู่เนี่ยจะเป็นจอนะคะ Dynamic AMOLED 2X นะแล้วก็ Refresh Rate นะคะจะอยู่ที่120 Hz เนี่ยเท่ากันขนาดหน้าจอนะคะขนาดจริงเนี่ยมันเท่ากันที่ 6.2 นิ้วความแตกต่างก็คือพื้นที่นะของบริเวณตรงเนี้ยไอ้ขอบตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นพื้นที่ของหน้าจอแหละเห็นไหมคะทำให้เกิดอะไรขึ้นอย่างแรกเลยคืออัตราส่วนเปลี่ยนไปจากอัตราส่วนหน้าจอนะคะ25:9ก็จะกลายเป็น 23.1:9ทำให้เราสามารถจะใช้งานมันได้คล่องตัวอุ้มเปิดอันนี้ให้ดูสมมุติอุ้มถือเครื่องเดียวอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเหมือนใช้มือถือบาร์ไทป์ปกติแล้วนะคะจากอันนี้ที่ยังดูแบบรู้สึกว่าอึดอัดแบบนี้อาจจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่เอาอย่างแรกเลยละกันถ้าอุ้มพิมพ์อันนี้คือขนาดของคีย์บอร์ดนะคะจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าพื้นที่แต่ละปุ่มนะคะของตัว C4 4จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะถ้าเทียบกับ C4 3ทำให้เรานะสามารถพิมพ์ได้นะคะอึดอัดน้อยลงเดี๋ยวทดสอบให้ดูทดสอบการพิมพ์ปึ๊บอันนี้คือการพิมพ์นะคะบน C4 4ทั้งที่บน C4 3นะมันก็จะเรียกว่านิ้วเบียดนะคะพอสมควรทดสอบการพิมพ์ปึ๊บอันนี้คือพิมพ์นะคะบน C4 3มีความแตกต่างอยู่ประมาณนี้สำหรับเรื่องของการพิมพ์แล้วก็ใช้คีย์บอร์ดนะคะอันนี้คือประเด็นแรกเลยอย่างที่2นะคะที่จะพาไปดูกันมาดู Netflix นิดหนึ่งตัว Netflix ตัวนี้นะคะถ้าคุณใช้งานมีความแตกต่างกันไหมให้ดูนะคะพื้นที่มันจะใหญ่มากยิ่งขึ้นเดี๋ยวอุ้มขอโหดให้ดูก่อนนะอันนี้คือไซส์แบบที่ยังไม่ได้ขยายให้มันเต็มจอนะคะจะเห็นว่าสเกลของตัว C4 4นะมันจะใหญ่กว่าอยู่แล้วนะคะนิดนึงทีนี้ถ้าเราขยายเต็มจอค่ะปุ๊บพื้นที่หน้าจอทั้งหมดนะคะมันก็จะมีความแตกต่างกันทำให้รู้สึกว่าไอจอด้านบนเนี่ยใหญ่กว่าแล้วก็รู้สึกว่าดูพวกNetflix ดูซีรีส์เนี่ยได้สบายตากว่านะคะอันนี้แบบชัดเจนเลยจะเริ่มรู้สึกว่าเรารำคาญนะไอตรงเนี้ยขึ้นมายังไงก็ไม่รู้ค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะทีนี้อย่างหนึ่งที่อยากจะให้เห็นค่ะอุ้มเนี่ยรู้สึกว่าจอของตัว C4 4มันค่อนข้างจะแบนกว่าก็คือตัว C4 3เนี่ยเราให้ความรู้สึกว่ามันเอียงแล้วก็ลาดนะคะทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยอุ้มลองมานั่งส่องแล้วก็สรุปว่ามันเหมือนกันแหละในเรื่องของความลาดของหน้าจอแต่การที่ขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะคะมันทำให้ลบความรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันนูนออกไปอันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูค่ะก็คือเวลาที่คุณเล่นเกมเช่นคุณเล่น RV นะคะอันนี้ก็คือเป็นไซส์ที่เปิดออกมาเป็นแบบนี้เลยนะตั้งแต่เริ่มเกมคุณจะเห็นว่าคุณจะได้พื้นที่นะคะด้านบนกับด้านล่างเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะคะนิดหน่อยแต่ว่าเวลาที่เราจับเล่นเกมเช่นอุ้มถืออย่างนี้เพื่อจะเล่นเกมนะคะเราจะรู้สึกปกติขึ้นไม่ได้รู้สึกว่าเบียดหรือว่าอึดอัดนะคะเหมือนตอนที่ใช้บน C4 3บน C4 3เนี่ยปึ๊บมันรู้สึกอึดอัดนะคะแล้วก็แคบนิดนึงสำหรับการเล่นเกมไม่ว่าจะเป็น RV หรืออย่างอุ้มเองเนี่ยเล่นเกมแข่งรถนะคะก็จะรู้สึกมากๆเลยอันนี้เนี่ยเป็นความแตกต่างของตัว C4 3แล้วก็ C4 4กับหน้าจอด้านหน้านั่นเองพอเปิดเข้ามาด้านในนะคะสิ่งแรกที่เห็นชัดเลยก็คือขอบจอเนี่ยบางลงนะคะการที่ขอบจอมันบางลงแบบนี้ก็เลยทำให้พื้นที่โดยรวมนะของตัว C4 4มีขนาดมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะถ้าพูดถึงขนาดแล้วเนี่ยจริงๆสเปคของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 7.6 นิ้วเป็นจอ Foldable Dynamic AMOLED 2X นะคะเหมือนเดิม Refresh Rate มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็น 10 ถึง 120 Hz ส่วนตัวใหม่เนี่ยจะเป็น 1 ถึง 120 Hz บอกเลยว่าช่วยเรื่องแบตได้นะคะหลังจากที่ใช้งานมานะเดี๋ยวอุ้มให้ดูใกล้ๆแล้วกันค่ะว่าความเต็มตานะของตัว C4 4นะคะมันเป็นยังไงบ้างเฮ้ยเวลามันไปเล่นแบบเล่นเกมหรือว่าดูแบบหนังดูซีรีส์มันรู้สึกเลยนะทุกคนเทียบกับตัวเก่าประมาณนี้เทียบให้ดูใกล้ๆตัวใหม่สวยเลยนะคะนอกจากขอบจะบางนอกจากเรื่องของขนาดแล้วเนาะอยากให้สังเกตนิดนึงค่ะ
เห็นกล้องซ่อนใต้จอของ C4C ไหมเอาให้ดูใกล้ๆเลย C4C เนี่ยทุกคนน่าจะเห็นเนาะมันอยู่ประมาณตรงนี้เห็นไหมคะแต่ว่า C4C คุณเห็นไหมจริงๆเนี่ยมันอยู่ประมาณตรงนี้นะคะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยด้วยความที่พิกเซลมันเล็กลงนะคะเลยทำให้เราเนี่ยสังเกตได้ยากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยเปิดเกมเต็มๆนะคะหรือว่าดูพวกแบบมิวสิกวิดีโอดูหนังเนี่ยเต็มๆเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยแหละถ้าคุณไม่สังเกตมันนะคะอันนี้เป็นเรื่องของกล้องซ่อนใต้จอเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่าเป็นยังไงละกันอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ดูเป็นเรื่องของรอยพับค่ะอันนี้เนี่ยแบ็กกราวด์มันไม่เหมือนกันอาจจะรู้สึกว่าไม่แฟร์ใช่ไหมเดี๋ยวขอเปิดให้มันเหมือนกันฟึบเหมือนกันแล้วนะคะตั้งตรงๆเท่ากันเลยถามว่าบางลงไหมก็คงต้องตอบว่ามันบางลงจริงๆนะคะตามที่ทุกคนเห็นอยู่ก็คือฝั่ง C43 เรายังสังเกตเห็นใช่ป่ะแต่ฝั่ง C44 เนี่ยแทบไม่เห็นเลยต้องเบี่ยงนะคะให้มันเล่นกับแสงแบบนี้เห็นไหมปึ๊บเบี่ยงมาทางนี้แทบไม่เห็นเลยเนาะให้มันมาถึงนี้ก็คือมันบางลงนะคะยังมีอยู่นะทุกคนแต่ว่ามันบางลงอย่างที่เห็นอยู่ทีนี้ไอ้บางลงเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าถามว่าถ้ามันหายไปได้ไหมก็ดีนะคะถ้ามันหายไปได้ในที่สุดแล้วแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าตัวนี้ทั้ง2ตัวมันยังกันน้ำ IPX8 อยู่นะคะมันก็ต้องเลือกเอาระหว่างว่าจะลบไอ้พวกรอยพับพวกนี้ไปเลยแล้วไม่กันน้ำนะหรือว่าจะให้มันกันน้ำแบบนี้อยู่นะคะแล้วก็ยังมีรอยพับอยู่อย่างที่เห็นนะคะก็ยังไม่มีนวัตกรรมไหนหรือว่าค่ายไหนที่ทำได้ที่ไม่มีรอยพับด้วยแล้วก็กันน้ำด้วยนะคะแต่สิ่งที่ดีที่สุดเลยสำหรับอุ้มนะคะไม่ใช่เรื่องของรอยพับอะไรอย่างนี้หรอกเป็นเรื่องของความแข็งแรงของหน้าจอพูดแบบนี้มันรู้สึกถึงความเป็นแบบนามธรรมใช่ไหมสเปคก็อัปเกรดขึ้นจาก Ultra Thin Glass มาเป็น Ultra Thin Glass 2.0 แต่สิ่งที่รู้สึกเลยนะคะโดยเฉพาะการเล่นเกมอย่างเกมโหดๆต่างๆที่เราต้องกดลงบนหน้าจออันนี้ C43 นะคะ C43 เนี่ยมันจะมีความยวบอยู่นะคะมันยังรู้สึกแบบว่าไม่ใช่กระจกแบบเต็มที่นะแต่ว่าจอของตัว C44 นะคะเราจะรู้สึกเลยว่ามันแข็งขึ้นมันทำให้อะไรมันทำให้รู้สึกว่าเวลาที่เรากดนะคะถนัดมากยิ่งขึ้นเล่นเกมได้มันมากยิ่งขึ้นไม่ต้องห่วงว่าแบบเฮ้ยจอมันจะแบบยวบหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองใช้งานนะบนตัว C44 นะคะสำหรับเรื่องของหน้าจอทีนี้เดี๋ยวขอเปิด YouTube ให้ดูนิดนึงละกันมาดู YouTube กันบ้างดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงค่ะก็ถ้าให้มองแบบนี้เราจะรู้สึกว่าข้างล่างคือ Galaxy C43 นะคะพื้นที่จะใหญ่กว่านะด้วยความที่มันยาวกว่านั่นเองสำหรับตัวเครื่องนะคะอันนี้เนี่ยจะให้ความรู้สึกว่าแคบกว่านิดนึงเวลาที่เรากางจอออกมานะคะแต่ว่าไฮไลท์สำคัญก็คือถ้าเรานะขยายจนมันเต็มจอคุณจะรู้สึกเลยว่าจอด้านบนนะคะมันสวยกว่าเนาะมันเต็มตากว่านะคะแล้วก็ในส่วนที่เป็นกล้องซ่อนใต้จอถ้าอุ้มดูแบบนี้อุ้มไม่รู้ว่าในกล้องเห็นชัดไหมน่าจะพอเห็นอยู่อันนี้คือกล้องซ่อนใต้จอของตัวล่างนะคะส่วนตัวบนเนี่ยกล้องซ่อนใต้จอจะอยู่ประมาณตรงนี้เห็นไหมว่าข้างล่างเนี่ยมันจะมีความรำคาญตานะคะในหลายๆฉากเลยแต่ว่าตัวบนเนี่ยเรียกว่าเนียนนะคะกริปเลยมาต่อที่เรื่องของน้ำหนักนะคะการพกพาวัสดุนะคะแล้วก็การใช้งานจริงกันดีกว่าอย่างนี้ก่อนช่างให้ดูเลยละกันนะคะ C43 น้ำหนักอยู่ที่278.7 นะคะก็ตีไปประมาณ280เนาะส่วนเจ้าเครื่องนี้ C44 นะคะน้ำหนักอยู่ที่216.4แตกต่างกันอยู่ประมาณ14นะคะประมาณ14กรัมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สงสัยว่าเอ๊ะน้ำหนักเวลาในการถือเนี่ยต่างกันไหมในเชิงตัวเลขต่างกันนิดหน่อยในการใช้งานจริงไม่ค่อยต่างนะคะก็อุ้มใช้มาก็ยังรู้สึกปวดแขนไปถึงหลังนะเหมือนเดิม เหมือนอาการออฟฟิศซินโดรมหน่อยๆนะคะแต่ว่าจะรู้สึกเลยเวลาที่เราเนี่ยกางจอนะคะแล้วก็เล่นเกมในระยะเวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคือมันต่างยังไงมันรู้สึกว่ามันยังพอถือได้อยู่นะตัว C43 นะคะอุ้มเล่นเกมเนี่ยมากสุดชั่วโมงหนึ่งนี่คือยอมแพ้แหละปวดหลังมากนะคะทีนี้วัสดุนะคะทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยของตัว C44 เนี่ยจะเป็น Gorilla Glass Victus Plus นะคะจากตัวเดิมที่เป็น Gorilla Glass Victus นะคะก็มีการอัปเกรดขึ้นมาทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงค่ะตรงกล้องหลังนะถ้ามาเทียบขนาดกันจริงๆนะคะก็จะเห็นว่าพื้นที่ของฝั่ง C44 นะก็เรียกว่ากินพื้นที่ไปเยอะกว่านะคะแล้วก็จะมีความนูนขึ้นมามากกว่านั่นเองนะส่วนตัวเครื่องถ้าเทียบกันแล้วนะคะในเรื่องของไซส์เวลาพับนะมันจะสั้นกว่าประมาณนี้นะคะสั้นกว่าแล้วก็กว้างกว่า
และอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูก็เรื่องของสีค่ะสีของตัว C43 จริงๆค่อนข้างไบแอดพอสมควรเลยนะพอมาเจอสีใหม่นะคะที่เป็นสีเบจแบบนี้เฮ้ยมันสวยจริงๆย้ำแล้วย้ำอีกนะคะสำหรับเรื่องของสีนะถ้าใครไม่ชอบสีนี้ก็มีสีเกรย์กรีนนะคะกับอีกสีหนึ่งก็คือสีดำนะดำแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นแต่ว่าอุ้มว่าสีเบจสวยสุดแหละมาถึงเรื่องที่อลังการงานสร้างสุดนะคะของความเป็นมือถือจอพับได้จาก Samsung แล้วกันเนาะอุ้มยกให้เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ Multitasking แล้วก็ Multi Window นั่นเองค่ะคือทั้ง2เครื่อง C43 แล้วก็ C44 เนี่ยสามารถทำ Multi Window นะคะได้สูงสุดที่3แอปพร้อมกันแล้วก็ยังสามารถเปิด Pop Up Window นะคะได้เพิ่มเติมอีก5แอปนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ทั้งคู่ทำได้เหมือนกันเลยความแตกต่างมันมีอยู่นิดนึงค่ะก็คือเจ้าเครื่อง C44 มันมีตรงนี้เราเรียกมันว่า Taskbar นั่นเองนะคะวิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลยเราแค่เนี่ยเลื่อนนิ้วขึ้นมานะคะคุณอยากได้แอปไหนเช่นคุณอยากได้ Facebook นะคะก็แค่ลากมาใส่เลยแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวอุ้มจะลองสาธิตนะคะความแตกต่างระหว่างมีกับไม่มี Taskbar ให้ดูกันนิดนึงก่อนจะไปเริ่มสาธิตการใช้งานกันนะคะบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้สอนใช้นะคะเดี๋ยวถ้าไงอุ้มมีเวลาอุ้มจะทำคลิปแยกให้ทีหนึ่งนะฟังก์ชันเยอะมากจริงๆค่ะมาเริ่มจาก Taskbar กันก่อนเลยดูแบบนี้เปิด Facebook ขึ้นมาTaskbar ไปไหนคำตอบคือมันสามารถจะเปิดแบบนี้ได้นะคะหรือว่ากดค้างไว้เพื่อให้มันหดลงไปได้นะคะตามการใช้งานของคุณเลยทีนี้มีมันแล้วดียังไงตัว Taskbar เนี่ยมันจะจำลองมาจากตรงแอปพลิเคชันนะคะที่เราเซตไว้ด้านล่างสุดตรงนี้เนาะที่เป็น Main Dock ค่ะทีนี้เวลาที่เราจะใช้นะเราก็แค่ลากแอปพลิเคชันที่ต้องการขึ้นมานั่นเองเช่นอุ้มต้องการจะเปิด Google Map นะคะอุ้มก็ลากมาเลยฟึบไว้ด้านบนปึ้งเสร็จเรียบร้อยนะคะทีนี้กลับมาที่ตัว C43 คุณต้องการเปิด Google Map ทำยังไงไปสิลากนะคะเข้ามาปุ๊บไม่ได้เซตไว้กดตรงนี้1ทีไปที่ All App อีกนะคะหา Google Map หา Google Map ปึ้งGoogle Map หาไม่เจอเซิร์ชก็ได้ค่ะ Map โอเคเจอแล้วลากมาใส่นะคะดูเวลาเทียบกันนะคะระหว่างการมี Taskbar กับการไม่มีนะทีนี้ค่ะเวลาที่เราใช้งานเนาะตัว Taskbar เนี่ยบางทีมันหายไปใช่ไหมคะวิธีการก็คือให้เราเนี่ยลากนิ้วเบาๆขึ้นมามันจะมีแถบนี้ขึ้นมาให้กดนะคะตรง9จุดตรงนี้ปึ้งมันจะเจอแอปพลิเคชันทั้งหมดนะเช่นเราต้องการจะลากแอปมาเราก็กดฟึบค้างไว้แล้วก็เอามาใส่ได้เลยแบบนี้นะคะก็สะดวกรวดเร็วดีนะแล้วสำหรับอุ้มก็ถือว่าใช้งานได้จริงแล้วก็อย่าลืมว่าตัวนี้สามารถที่จะเลื่อนขยายหดได้นะคะอันนี้ทำได้ทั้งคู่ทั้ง C43 แล้วก็ C44 เลยเรื่องต่อไปนะคะเป็นสิ่งที่อุ้มเรียกร้องจากทาง Samsung มาโดยตลอดเลยค่ะอยากมีเจสเจอร์ที่ทำให้สามารถแบ่งครึ่งหน้าจอได้เร็วมากยิ่งขึ้นมันทำอย่างนี้ทุกคนเราใช้2นิ้วนะคะลากเข้ามาปุ๊บมาแล้วเรียบร้อยนะคะแอปที่เราเปิดค้างไว้ทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้แอปพลิเคชันทั้งหมดนะคะที่อยู่ในตัวเครื่องก็จะไล่ลงมาแบบนี้คุณอยากได้แอปพลิเคชันไหนนะคะก็จิ้มเปิดตึงจบเลยง่ายมากนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีงามมากเลยสำหรับการใช้งาน C43 ทำยังไม่ได้นะคะแล้วก็ไม่มีด้วยยังไม่มีนะอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาในตัว C44 แต่สิ่งที่ค่อนข้างพีคมากๆสำหรับอุ้มในปีนี้เป็นเรื่องของ Flex Mode ค่ะยอมรับว่าตอน C43 เนี่ยมันก็มี Flex Mode แล้วก็คืออุ้มเอาไว้ตั้งเนี่ยดูซีรีส์บ้างอะไรแบบนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่พอมา C44 ทุกคนมันมีอย่างหนึ่งที่อุ้มชอบมากๆเลยเดี๋ยวอุ้มขอเอียงข้างๆให้ดูก่อนนะคะทีนี้อุ้มจะทำแบบนี้ปึ้งพอทำเป็น Flex Mode เสร็จปุ๊บนะคะหน้าตาก็คล้ายๆกันใช่ไหมแต่ว่าจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาค่ะชื่อว่า Touchpad นั่นเองTouchpad ตัวนี้นะคะจะทำหน้าที่เหมือนเมาส์นั่นเองวิธีการใช้ทำไงจิ้มสิจ้าเมาส์มาแล้วทุกคนมันมีเมาส์มาให้มันไม่ได้มีเมาส์ธรรมดาทุกคนเราสามารถที่จะเลื่อนไปเลื่อนมาได้ใช่ไหมคะแล้วคุณก็สามารถที่จะใช้2นิ้วนะคะในการเลื่อนนะดูนู่นดูนี่ได้นะคะแล้วก็เอาจิ้มโน่นนี่นั่นได้ที่คุณต้องการนะคะอันนี้คือเป็นการทำงานบนตัวTrading View นะคะคุณสามารถขยายได้เหมือนใช้คอมก็คือเลื่อนลงเลื่อนขึ้นแบบนี้นะคะเพื่อที่จะดูกราฟได้อันนี้คือสำหรับคนที่ใช้งานเดี๋ยวอุ้มมีแอปอื่นให้ดูนิดนึงแอปต่อไปที่จะสาธิตให้ดูนะคะเป็นการใช้งานร่วมกับ Canva ละกันเนาะเวลาที่เราใช้ Canva บางทีนะคะมันก็ต้องมีการ edit เดี๋ยวนี้นั่นใช่ไหมเรากด Touchpad ตรงนี้ปึ้งเราจะเปิดเทมเพลตนะคะจะเปิดจะปิดอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนเมาส์ปกติเลยเนาะปิดตรงนี้ไปก่อนทีนี้ถ้าเราต้องการจะย่อขยายตัวหนังสืออุ้มก็แค่จิ้มตรงนี้แล้วก็เอานะคะเมาส์ไปวางไว้ที่ปุ่มข้างๆแล้วก็ใช้2นิ้วของเรานะคะลากหด
ได้เลยนะแบบนี้สะดวกมากๆนะคะนี่ขยับตุ๊บได้เลยนะแบบนี้ทีนี้ยังมีอะไรอีกนะคะคุณก็สามารถที่จะใช้เมาส์นะในการเลื่อนนะคะปึ๊บขยายหดนะคะอันนี้เป็นสำหรับ Canva ยังไงก็ไปลองใช้งานกันดูนะเดี๋ยวเปิด Netflix ให้ดูด้วย Netflix เองนะคะจากเดิมเนี่ยที่เราจะต้องมานั่งคอนโทรลนะโดยการแบบเอานิ้วจิ้มตรงนี้นะคะแล้วก็เอานิ้วเลื่อนบางทีเนี่ยตั้งอยู่บนโต๊ะอาจจะไม่ถนัดครั้งนี้นะคะเราก็ใช้เมาส์ได้เลยในการกดนะคะเลื่อนโพซิชันของซีรีส์หรือว่าหนังของคุณค่ะหรือว่าเปิดปิดนะคะความเร็วหรือจะเปิดเสียงและคำบรรยายก็สามารถกดได้ตรงนี้เลยไม่ใช่แค่แอปที่สาธิตให้ดูตรงนี้นะคะคุณจะไปใช้งานร่วมกับ Word Excel PowerPoint นะคะคุณก็ตั้งแล้วก็ทำงานได้เลยผ่านเจ้าเครื่องนี้ซึ่งสำหรับอุ้มเองเนี่ยถือว่าสะดวกแล้วก็ Flex Mode เนี่ยมีประโยชน์ขึ้นเยอะเลยอีกเรื่องนึงนะคะที่อุ้มเชื่อว่าทุกคนที่เล่นเกมต้องชอบมากๆเลยคือในปีที่แล้วเนี่ยจริงๆมันสามารถที่จะปรับอัตราส่วนนะสำหรับ C43 นะคะได้3แบบอยู่แล้วคือ Full Screen 16:9 4:3 เนาะโพซิชันที่ออกมาเนี่ยก็จะออกมาประมาณนี้สำหรับการเล่นเกมแต่บางคนก็บอกว่ามันเป็นจุดที่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะเพราะว่าตรงขอบจอเนี่ยมันจะชนกับมือแบบนี้ไม่ค่อยถนัดเนาะโพซิชันก็จะอยู่ได้แค่ตรงกลางแบบนี้สิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นมาในตัว C44 คือคุณสามารถจะปรับนะคะอัตราส่วนได้เหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือคุณสามารถนะคะขยับเนี่ยได้3จุดเลยคือลงมาด้านล่างตรงนี้เนาะปุ๊บตรงกลางนะคะแล้วก็ขยับขึ้นไปด้านบนตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยจะเล่นท่าไหนนะคะเล่นเกมท่าไหนหรือว่าทำงานในท่าไหนไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่เล่นเกมนะคะเพราะว่าแอปอื่นๆก็ทำได้อย่างนี้เช่นเดียวกันก็คือสามารถบีบบังคับนะคะทั้งอัตราส่วนได้สามารถบีบบังคับได้นะคะว่าคุณไม่ชอบแอปให้มันอยู่แนวตั้งต้องการปรับมาเป็นแนวนอน C44 ทำได้หมดทุกแบบเลยและเรื่องสุดท้ายสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยก็คือการปรับนะคะไซส์เนี่ยของแอปพลิเคชันต่างๆแบบอิสระสุดๆนะคะคือในตัว C43 เนี่ยมันสามารถปรับได้พอสมควรใช่ไหมแต่ว่าใน C44 ค่ะคุณสามารถจะปรับนะตัวแอปเป็น Pop Up Window เมื่อไหร่ยังไงก็ได้เพียงแค่ลากนิ้วนะคะจากมุมขวาบนตรงนี้ปุ๊บเสร็จแล้วอยากได้ไซส์ไหนหรอขยับสิเอาอีกโอเคอยู่ประมาณนี้แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาได้นะคะแล้วก็จะไปใช้ Lazada ใช่ไหมคุณมี Shopee อยากจะเทียบราคากับ Lazada สักหน่อยนะคะแต่ว่าอยากให้ไซส์มันอยู่ในโพซิชันนี้เนาะเราก็ลากเข้ามาเช่นเดียวกันแวบแบบนี้พร้อมช้อปปิ้งแล้วนะคะง่ายมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่คาดหวังนะคะว่าอยากได้แอปพลิเคชันต่างๆในไซต์ที่เราคุ้นเคยนะคะเราก็สามารถที่จะเลือกใช้งานในรูปแบบนี้ได้เลยอันนี้ก็ไปลองเล่นดูแล้วกันนะตอนที่เรื่องของกล้องนะคะกล้องเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะบน Galaxy C44 เลยค่ะสเปคก่อนละกันกล้องหลักเนี่ยจะอัปเกรดขึ้นมาที่50ล้านพิกเซลอัลตร้าไวด์เนี่ยเท่าเดิมนะคะ12ล้านพิกเซลส่วนเลนส์เทเลค่ะจะเป็น10ล้านพิกเซลแต่ว่าออปติคอลซูมเนี่ยจะเป็น3เท่าแล้วก็สามารถซูมได้สุดนะคะสเปซซูมเนี่ยได้ที่30เท่านั่นเองคุณภาพออกมาเป็นยังไงบ้างค่ะไม่มีความแตกต่างนะหลายจุดเลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการถ่ายซูมนะหรือว่าหน้าคนเองก็ตามนะคะแล้วก็รายละเอียดของภาพลองดูละกันเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะคะอย่างภาพนี้ก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าอันนี้มีการซูม3เท่ากันนะคะรายละเอียดของตึกเนาะจนไปถึงรายละเอียดของตรงไม้นะคะแล้วก็สีสันเนี่ยของฝั่ง C44 เนี่ยจะทำออกมาได้ดีกว่าถ้าคุณซูม10เท่าค่ะจะเห็นเลยว่าฝั่ง C44 นะคะมันมีความคมชัดมากกว่านะแน่นอนค่ะแล้วก็สิ่งที่เขาเก่งมากๆค่ะเดี๋ยวอุ้มลองนะถ่ายคนให้ดูค่ะถ่ายอุ้มเองเนี่ยแหละดูแบบนี้ในเวลากลางวันอาจจะไม่รู้สึกแตกต่างมากใช่ไหมคะถ้าอุ้มซูมให้ดูที่หน้าปุ๊บเราจะรู้สึกเลยว่าภาพของตัว C43 นะคะมันจะอมส้มกว่าก็คือสกินโทนของฝั่ง C44 นะคะก็จะทำออกมาได้ดีกว่าในทุกๆภาพเลยที่อุ้มลองถ่ายมาการซูมเหมือนที่บอกไปว่าแทบไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายสะพานถ่ายตึกนะหรือว่าซูมไปถ่ายแบบลงไม้นะคะฝั่ง C44 เนี่ยถือว่าทำได้กินขาดในทุกช็อตเลยอยากให้ดูนะคะภาพที่เป็นหน้าชัดหลังเบลอนิดนึงในการถ่ายคนนะคะเช่นสมมุติเอาภาพนี้ละกันเห็นไหมอย่างที่บอกไปค่ะว่ากลายเป็นภาพของฝั่งนี้มันจะอมส้มเสมอเลยนะแล้วก็รายละเอียดของภาพจริงๆเนี่ยตัดขอบนะคะก็ทำได้ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะคะตัวนี้สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการเลยแล้วก็ถ้าคุณนะคะชอบให้มันคมชัดกว่านี้คุณก็ปรับมาเป็น50ล้านพิกเซลได้นะคะเช่นเดียวกันที่อุ้มชอบอย่างหนึ่งก็คือลองดูภาพนี้ค่ะอันนี้เนี่ยถ่ายย้อนแสง
เหมือนกันเลยเนาะแต่ว่าสิ่งที่เห็นชัดเจนเลยก็คือฝั่งนี้นอกจากมันจะอมส้มแล้วนะคะก็การเบลอด้านหลังเนี่ยว่าฝั่ง C4C เนี่ยก็ทำออกมาได้ดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะปึ๊บให้ดูหน้าประมาณนี้อันนี้คือความแตกต่างของสกินโทนที่พยายามสื่อเนี่ยแบบชัดเจนมากๆเลยนี่คือภาพในเวลากลางวันนะคะถ้าไม่ถ่ายตึกเหรอก็จะเห็นเลยว่าอย่างภาพของ C43 นะคะรายละเอียดของตรงเนี้ยตึกตรงเนี้ยมันจะดำไปแล้วแต่ว่าตรงนี้นะคะมันยังมีรายละเอียดของภาพที่ชัดเจนอยู่ส่วนเวลากลางคืนนะคะก็ไปลองถ่ายมานิดๆหน่อยๆนะผลปรากฏว่า Night Photography นะคะทำงานออกมาได้ดีมากๆเลยอันนี้นะคะใช้เลนส์ Ultra Wide ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยคงไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่หรอกสิ่งที่ต่างมากๆนะคะก็คือการดึงแสงของฝั่ง C4C ทำได้ดีกว่าเยอะเลยแล้วอย่างที่2ก็คือเรื่องของความบิดเบี้ยวของภาพใบหน้าที่เคยถูกบีบนะคะตัว Ultra Wide นะคะมันจะพยายามบีบเวลาเราใช้ถ่ายเซลฟี่เนาะแต่ว่าฝั่ง C4C เนี่ยไม่เป็นแล้วซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะมันจะมีช็อตเช่นสมมติถ่ายเป็นปลาวาฬปุ๊บแบบนี้นะคะปลาวาฬแบบนี้เราจะเห็นรายละเอียดของฝั่ง C4C ได้ดีมากเลยว่ามันยังคมชัดนะคะแล้วก็ภาพโดยรวมนะคะมันยังสามารถดึงความสว่างเนี่ยออกมาได้เก่งเลยทีเดียวแล้วก็มีโอกาสได้ไปถ่ายนะในพิพิธภัณฑ์นะคะมาหลากหลายช็อตอันนี้ชัดเจนเลยนะคะเช่นสมมุติคุณไปถ่ายน้องกวางตัวนี้นะคะฝั่ง C4C นะเราก็จะเห็นสีสันนะคะที่ดึงออกมาได้สวยงามกว่านะคะแล้วก็ถ้าที่แสงน้อยจริงๆอย่างลองถ่ายปุ๊บเห็นไหมอันนี้คือแสงน้อยมากๆนะคะทำให้ฝั่ง C4C เนี่ยวินไปเยอะเลยแสงน้อยแล้วก็ซูมด้วยนะคะสำหรับช็อตนี้ทำได้ดีเลยมาดูตึกนิดนึงตึกตอนกลางคืนเป็นยังไงบ้างนะคะถ้าเราดูอย่างเงี้ยอาจจะรู้สึกว่าคล้ายๆกันแต่ว่าพอมาเข้าคอมนะคะเทียบกันจะเห็นชัดเจนเลยว่าสีสันนะการประมวลผลนะคะของฝั่ง C4C เนี่ยทำออกมาได้ดีกว่าเยอะเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นสีฟ้านะคะสีท้องฟ้าหรือว่าจะเป็นรายละเอียดนะคะของบริเวณตรงกลางภาพตรงนี้ที่ฝั่ง C43 เนี่ยมันจะทำออกมาค่อนข้างมืดและแต่ว่าฝั่งนี้นะคะดึงความสว่างโดยรวมเนี่ยออกมาได้บาลานซ์มากๆนะคะมีหลายช็อตที่ไม่ถ่ายมาเราก็ประทับใจเอาว่าเรื่องกล้องเนี่ยมีการอัปเกรดขึ้นมาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะหรือว่าจะเป็นการถ่ายนะคะวิดีโอถ่ายวอล์กก็มีโอกาสได้ไปลองถ่ายวอล์กมานะคะจริงๆเนี่ยโพซิชันทั้งหมดเนี่ยมันดูใกล้ๆกันเนาะแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างเลยก็คือเรื่องของโทนนะคะของหน้านั่นเองแล้วก็ตัว C4C เนี่ยจะสามารถถ่ายวิดีโอแบบที่เป็น 8K ได้นะคะยังไงเดี๋ยวมีตัวอย่างภาพแล้วก็วิดีโอให้ดูกันนิดนึงอยากให้ดูความสวยโอ้โหสวยมากอยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาตัวเองนะคะดีมากจริงๆอ่ะจริงๆย่านตรงดัมโบเนี่ยเป็นโซนที่ชอบมากเลยนะมา2 ครั้งก็ชอบมานะคะชอบมา
เพราะว่าหลังจากที่เราเห็นข้างหลังตรงนี้ใช่ป่ะแล้วเราแค่หันหลังมาอีกด้านหนึ่งอ่ะโอ้โหก็สวยไม่แพ้กันนะคะเยี่ยมเลยแต่ใจความสำคัญนะคะของการเกิดเป็นมือถือจอพับได้แล้วก็สามารถที่จะใช้นะกล้องหลังในการถ่ายเซลฟี่ได้เป็นเรื่องของ UX UI อีกแล้วค่ะตัว C44 นะคะมันจะมีการปรับนะย้ายข้างนะคะเช่นสมมุติเราต้องการจะถ่ายแบบเซลฟี่ด้วยกล้องหลังใช่ไหมอันนี้จะอยู่ทางขวาเนาะอันนี้จะย้ายมาอยู่ด้านซ้ายแล้วมันดีกว่ายังไงค่ะมันสามารถกดได้สะดวกกว่านะคะอันนี้เป็นเรื่องแรกอย่างที่2คือเวลาที่เรากางออกมาปุ๊บปึ้งแบบนี้แวบกางออกมาแบบนี้เสร็จปุ๊บนะคะถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนไปดูข้างในนะเปลี่ยนไปดูด้านในปุ๊บสมมติอุ้มเปิดของ C44 นะคะแล้วอุ้มเปิดของ C43 เทียบกันสังเกตดูว่าฝั่ง C43 เนี่ยมันจะเปลี่ยนใจเนี่ยมาดูจอด้านในไม่ได้เลยแต่ว่าฝั่ง C44 คุณสามารถเลื่อนตรงนี้ปึ้งคุณก็จะกลับนะคะมาใช้งานในส่วนของที่เป็นจอด้านในนะคะจอด้านในเพื่อที่จะดูด้านนอกได้นะคะกลับกันถ้าคุณนะคะใช้จอด้านในอยู่แบบนี้คุณเปิดนะคะเป็นจอด้านนอกที่เป็น cover screen preview แบบนี้ใช่ไหมคะแล้วคุณต้องการมาควบคุมนะที่จอด้านหน้ามันจะมีคำว่าเซลฟี่ขึ้นมาคุณแค่จิ้มตรงนี้ปึ้งการควบคุมทั้งหมดก็จะย้ายมาอยู่ด้านหน้าอย่างนี้ซึ่งอันนี้แหละคือสิ่งที่ขาดไปนะคะในตัว C43 มันก็เลยช่วยใช้งานได้เยอะเลยแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของการซูมเป็นแมปนะคะเป็นซูมแมปคุณสามารถซูมนะไปที่ระยะ20เท่านะคะมันจะขึ้นซูมแมปมาที่ข้างๆแบบนี้ก็ค่อยๆซูมนะคะเพื่อที่จะดูได้ว่ามันอยู่ประมาณไหนอะไรยังไงนะคะนี่พอมา20ปุ๊บมันก็จะมีเป็นซูมแมปขึ้นมาแล้วก็ล็อกซูมเนี่ยได้นิ่งมากๆเลยแหละเดี๋ยวมาคุยกันเรื่อง performance นะคะแล้วก็แบตเตอรี่กันนิดนึงละกันว่าใช้งานจริงเป็นยังไงค่ะเอาตัวเลขก่อนละกันอันนี้อุ้มเทียบนะคะ Geekbench 5ให้ดูต่างกันเยอะเลยปีนี้นะคะระหว่าง637นะคะมาเป็น 1,274 สำหรับ Single Core แล้วก็ Multi Core นะคะ 2,116 ขึ้นมาเป็น 3,772 จริงๆเนี่ยอุ้มก็พอจะเดาได้ว่าจะต่างกันเยอะนะคะเพราะว่าจังหวะที่เราเทสเรียกว่าตัวนี้ตัว C44 นะคะเสร็จก่อนนะตัว C43 เนี่ยน่าจะประมาณ 30-45 วิเลยซึ่งถือว่าเยอะเลยนะคะอันนี้คือเรื่องหนึ่งอย่างที่2คืออุ้มเนี่ยทดสอบนะคะด้วยเกมนะ Genshin Impact นะคะในการเปิดสุดนะ highest เลยแล้วก็ FPS เนี่ยดันขึ้นไปที่60ทั้งคู่ผลปรากฏว่าแบตเตอรี่นะคะลดลงมาที่ 5% เท่ากันนะสำหรับแบตเท่ากันสำหรับความร้อนนะคะตัว C44 เนี่ยทำได้ดีกว่าประมาณ2องศาค่ะก็คือแตกต่างกันอยู่ประมาณนึงแต่ว่าพออุ้มเอาไปใช้งานในชีวิตจริงนะคะก็คือถือ2เครื่องทำพฤติกรรมคล้ายๆกันเลยนะผลปรากฏว่าวันนั้นที่เทสนะคะแบตเนี่ยจะต่างกันอยู่ประมาณ 8-10% นะคะก็คือ C44 เนี่ยสามารถอยู่ได้เพิ่มเติมจาก C43 เนี่ยอาจจะประมาณชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งนะคะขึ้นอยู่กับการใช้งานแต่ว่าถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ให้ตีไว้ประมาณ 8-10% นั่นเองยกตัวอย่างง่ายๆค่ะอย่างวันนี้เนี่ยที่เอามาเทสนะคะอุ้มเนี่ยดึงออกจากตัวสายชาร์จนะคะพร้อมกันเลยที่ 100% ผลปรากฏว่าตอนนี้พอเทสมานะคะทำนู่นทำนี่ทำนั่นตอนนี้เหลือ 65% สำหรับตัว Galaxy C43 ส่วน C44 นะคะเหลือแบตอยู่ที่ 71% นะคะก็แตกต่างกันอยู่ที่ 6% ในการใช้งานนะคะเท่าๆกันเลยแปลว่าเรื่องแบตเนี่ยทำได้ดีขึ้นมาเยอะเลยนะแล้วก็เรื่องของความร้อนด้วยเพราะว่าชิปนะคะตัว C44 เนี่ยจะมาพร้อมกับชิปที่เป็น Snapdragon 8 Plus Gen 1นะสำหรับตัว C43 เนี่ยจะเป็น Snap 888อยู่นะคะซึ่ง888เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของทั้งความร้อนนะคะทั้งเรื่องของ performance ที่อาจจะไม่ดีเท่าตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวก่อนจะจบไปนะคะอุ้มขอมาถือเนี่ยทั้งคู่ให้ดูกันนิดนึงละกันอันนี้เป็นจังหวะที่กลางนะคะสำหรับ C43 แล้วก็พับเข้ามาปึ๊บเป็นแบบนี้นะคะส่วน C44 เนี่ยจะอารมณ์ประมาณนี้อันนี้คือกลางสุดนะคะแล้วก็พับเข้ามาปึ๊บด้านในกันบ้างนะคะถ้าเรากางออกมาปึ้งก็จะเป็นแบบนี้นะ C44 ก็ปึ้งออกมาอย่างนี้เช่นเดียวกันนะคะเวลาถืออยู่ในมือ C44 ปึ๊บปึ๊บC43 นะคะฟืบเทียบกันให้ดูนะคะฟืบจะว่าไปแล้วนะคะนอกจากสิ่งที่มันแตกต่างกันแล้วนะก็ยังมีสิ่งที่มันเหมือนกันอยู่นะ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะทั้งคู่เนี่ยจะกันน้ำ IPX8 อยู่เหมือนเดิมนะคุณก็สามารถที่จะไปพูลวิลล่านะคะแล้วก็พกพาเนี่ยไปใช้งานได้แล้วก็ทั้งคู่นะคะก็จะรองรับการใช้งานร่วมกับ S Pen นะคะทั้งตัวที่เป็น Pro Edition แล้วก็ตัวที่เป็น Full Edition ด้วยแต่ว่าหลังจากที่ลองเทสเขียนมานะพอจอมันแข็งขึ้นใช่ไหมก็รู้สึกว่า C4C เนี่ยเขียนได้เหมือนกระดาษมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับการใช้งานร่วมกับปากกาติดอยู่นิดนึงก็คือทั้งคู่เนี่ยยังรองรับการฟาสต์ชาร์จนะคะได้ที่25วัตต์นะซึ่งตรงนี้น่าจะอัพขึ้นมาอีกนิดนึงนะด้วยความที่ตัวมันใหญ่นะคะแล้วก็อยากให้มันชาร์จได้เร็วกว่านี้นะอันนี้คือความรู้สึกของนะคะราคาตัว C4C ตอนนี้จะอยู่ที่ 59,900 บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจอยู่ว่าโหตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะอัดแน่นมากๆสำหรับแต่ละค่ายโดยเฉพาะคนที่กำลังนะคะอยากจะเปลี่ยนจากตัว C43 เนี่ยมาเป็น C4C ว่าราคานะคะส่วนลดต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยดีมากๆแล้วก็เยอะมากๆเลยนะสำหรับปีนี้วันนี้นะคะขอฝากไว้เท่านี้ละกันเนาะกับการคอมเพลระหว่างตัว Galaxy C43 แล้วก็ C4C ค่ะยังไงเนี่ยเปลี่ยนไปใช้ C4C แน่นอนอยู่แล้วมีคำถามอะไรนะคะก็ถามมาที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยเดี๋ยวจะมาทยอยตอบแล้วก็สำหรับคนที่รอสอนการใช้งานเดี๋ยวรอนิดนึงนะเดี๋ยวจะรีบทำนะคะเดี๋ยวว่างเมื่อไหร่จะรีบทำให้ดูกันเลยวันนี้ไปแล้วยังไงฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ